เรารู้ว่าหลายคนรออยู่นะคะกับคลิปสอนปักลายคริสต์มาสแถมฟรีลาย A จาก Wonder Warehouse ค่ะไม่รอช้าเริ่มเลยนะคะทางนี้เราจะปักลงถุงผ้านะคะเราพับแพทเทิร์นให้มันเล็กลงนิดนึงนะคะสอดไปในถุงผ้าวางในตำแหน่งที่ต้องการเราจะเห็นลายทะลุผ่านผ้าขึ้นมานะคะใช้ปากกาลอกหดลากตามลายได้เลยค่ะจากนั้นเศษสะดึงในคลิปนี้เราใช้เป็นสะดึง3นิ้วนะคะแต่จริงๆใช้4หรือ5นิ้วก็ได้ค่ะเมื่อกี้เราสอดสะดึงวงในเข้าไปในถุงผ้านะคะแล้วเอาสะดึงวงนอกครอบข้างนอกแล้วก็ขันน็อตให้ตึงค่ะจากนั้นเริ่มปักด้วยเข็มเล็กขนาดและไหมเส้นย่อย2เส้นย่อยนะคะลายทั้งหมดเราปักด้วยเทคนิคปักทึบ satin stitch นะคะวิธีการคือเริ่มจากปักเส้นล่างเป็นเส้นเฉียงๆห่างๆแบบนี้ก่อนจากนั้นค่อยปักเส้นที่เรียงชิดติดกันจนทึบนะคะและขนาดกับเส้นโครงของเราเสร็จมาเป็นแบบนี้ค่ะส่วนอื่นๆของเราที่ใช้เทคนิค satin stitch แล้วก็ปักแบบนี้หมดเลยนะคะก็คือปักเส้นล่างเฉียงๆก่อนแล้วก็ปักทึบกลับมาอีกทีออกมาเป็นแบบนี้ค่ะต่อมาเราจะทำลูกบอลคริสต์มาสด้วยเทคนิค French knot นะคะเราใช้เป็นเข็มแปกมือเล่มใหญ่กับไหมทั้งเส้นนะคะแทงเข็มขึ้นมาจากผ้าบริเวณที่ต้องการให้มีลูกบอลคริสต์มาสตรงนั้นนะคะจากนั้นวางสะดึงลงกับโต๊ะเลยเอาปลายเข็มวางไว้ใกล้ๆตำแหน่งที่เราแทงขึ้นนะคะแล้วเอาไหมพันปลายเข็ม 2-3 รอบอย่าพันแน่นเกินนะคะแล้วจากนั้นแทงเข็มลงไปในตำแหน่งใกล้เดิมนิ้วโป้งมือซ้ายกดไหมเอาไว้ดึงเข็มลงไปเรื่อยๆนะคะไหมจะค่อยๆดึงกลายเป็นปมแบบนี้ค่ะลูกบอลคริสต์มาสเราใช้เทคนิค French knot อันนี้ทั้งหมดเลยนะคะเราปักตากับปากน้องนะคะด้วยไหม2เส้นย่อยปักเป็นเส้นสั้นๆขึ้นลงแบบนี้นะคะเป็นดวงตาส่วนปากปักด้วยเส้นโค้ง back stitch นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะสอนกันต่อไปค่ะเพราะเราจะใช้เทคนิค back stitch ปักตัวอักษรนี้ด้วยน่าจะดูง่ายกว่าค่ะตัวอักษรเราใช้ไหม4เส้นย่อยนะคะวิธีการก็คือเราจะแทงเข็มล้ำไปข้างหน้า1ช่อง stitch แบบนี้นะคะจากนั้นปักย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของเส้นแล้วก็ปักลงจะได้เป็นเส้น stitch สั้นๆแบบนี้เราปักเส้นสั้นแบบนี้นะคะเรียงต่อไปเรื่อยๆจนกลายเป็นเส้นยาวแล้วครบทั้งตัวอักษรค่ะปักครบหมดได้เป็นผลงานแบบนี้เลยนะคะลายอื่นๆก็ใช้เทคนิคแค่3อันนี้วนไปวนมานะคะรับรองฝึกตามไม่ยากค่ะพอเสร็จเรารีดถุงให้เรียบนะคะได้เป็นถุงผ้าพร้อมแจกเป็นของขวัญปีใหม่เลยค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ